สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มเสียงพูดผลการวัดของเครื่องชั่งน้ำหนักยี่ห้อเซการุ่น 286 กันนะคะ เริ่มจากกดปุ่มเมนูเลือก Voice เลื่อนหาคำว่า Result แล้วกด On ค่ะ จากนั้นทดลองชั่งดูค่ะ Please stand upright and look straight. Do not move. The measurement starts now. Your weight is 53.55 kilograms. Your height is 157.2 centimeters. Your body mass index is 21.7. The measurement is completed. Please step off the platform. ถ้าเราจะเอาเสียงพูดผลการวัดออกก็สามารถกด Off ที่ Result ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ